สวัสดีครับครูฟู่เทรนการใช้คำศัพท์วันนี้ Wordquest ขอเสนอคำว่า COMA ทุกคนรู้จักคำนี้ดีนะครับแต่ถ้ามาใช้ในบริบทภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะแต่งประโยคยังไงได้บ้างตามที่เจ้าของภาษาเขาใช้กันในชีวิตประจำวันเช่นถ้าคนที่ตกอยู่ในภาวะโคม่าเนี่ยเราจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงครับคำตอบคือ someone is in a comaหรือจะบอกว่า someone went into a coma ก็ได้นะครับทีนี้เรารู้คำศัพท์กันแล้วเนี่ยไม่พอครับเพราะคลิปนี้ครูจะมาฝึกให้ทุกคนนำคำศัพท์คู่กันเนี่ยมาสร้างประโยคต่างๆโดยในธีมของคลิปนี้ก็คือ tense ซึ่งผมจะให้พร้อมก่อนนะครับในแต่ละประโยคก่อนจะให้เวลาคุณคิดและพูดเพียง3วินาทีเท่านั้นนะครับถ้าใช้เวลามากกว่านั้นกดหยุดวิดีโอได้เลยนะครับพร้อมยังครับถ้าพร้อมลุยเลยข้อ1นะครับShe, coma, present simple คำตอบก็คือ She is in a coma She's in a coma นะเธออยู่ในอาการโคม่านั่นเองต่อมาข้อ2 She, coma, present perfect หมดเวลา She has been in a comaนะตัวอย่างเช่น My sister has been in a coma for a week now นะน้องสาวของฉันเนี่ยอยู่อาการโคม่าเนี่ยมาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะจนถึงตอนนี้โอเคข้อ3 She coma past simple เฉลยนะครับ She was in a coma ตัวอย่างเช่นMy brother was in a coma for weeks, but he survived. ก็คือน้องชายของฉันเนี่ยอยู่ในอาการโคม่าหลายสัปดาห์เลยนะแต่สุดท้ายเขาก็รอดชีวิตนะครับข้อ4 She, coma, past perfect. สำหรับคนที่จำโครงสร้างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลองดูคำตอบเฉลยไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะได้มีแบ็กกราวด์ขึ้นนะครับเฉลยShe had been in a coma เช่น My father had been in a coma for 6 days ข้อ5 She, coma, future simple She will be in a coma โอเคตอนนี้ด่านที่2ครูจะเปลี่ยนคำศัพท์นะครับที่แปลรวมๆก็คือเธอตกอยู่ในภาวะโคม่าลองดูกันนะครับข้อ1 She for coma present simple เธอตกอยู่ในภาวะโคม่าคำตอบก็คือ She falls into a coma นะครับ She falls into a coma ข้อ2เปลี่ยน tense นะครับเป็น present perfectคำตอบนะ She has fallen into a coma She's fallen into a coma ข้อ3เปลี่ยนเป็น past simple เฉลย She fell into a coma She fell into a coma ตัวอย่างเช่น My sister fell into a coma after taking an overdose of sleeping pillsโอเคข้อ4 She for coma past perfect เฉลยนะครับ She had fallen into a coma She had fallen into a coma ข้อ5 She fall coma future simple เฉลยก็คือ she will fall into a coma โอเคทีนี้จะสอนเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับนอกจากคำว่า fall into a coma แล้วเนี่ยฝรั่งยังชอบใช้คำว่า sink into ก็ได้นะครับ sink into a coma หรือ slip into a coma ก็ได้นะครับหรือแบบที่ง่ายสุดเลยก็คือ go into นะครับ go into a coma นะครับแต่ที่ยากสุดแล้วก็คือ lapse intoเพราะฉะนั้นมีอยู่5ตัวด้วยกันนะครับที่เรามักใช้ในความหมายเดียวกันที่ว่า
ตกอยู่ในภาวะโคม่านะครับ go into a coma fall into sink into slip into แล้วก็ lapse into โอเคยังไม่จบนะครับด่านที่3เพิ่มคำคุณศัพท์เข้าไปคือคำว่า deep นะครับที่แปลไทยรวมๆเนี่ยก็คือรุนแรงหรือหนักหรือหมดสติลึกนั่นเองนะครับพร้อมแล้วข้อ1เลยนะครับพร้อมก็คือ she for coma deep present simple เฉลยนะครับคือ she falls into a deep coma โอเคข้อ2อันนี้จะเปลี่ยนคำศัพท์จาก fall เป็น sink นะครับ she sink coma deep present perfect เฉลยนะครับ she has sunk into a deep coma โอเคถูกไหมข้อ3เป็น past simple นะครับแล้วเปลี่ยนจากคำว่า sink into เมื่อกี้ให้เป็น slip เริ่มเลยเฉลย she slipped into a deep coma โอเคถูกไหมเอ่ยข้อ4นะครับพร้อมคือ she go coma deep past perfect เฉลยนะครับ she had gone into a deep coma โอเคข้อสุดท้ายข้อ5นะครับเป็น future simple และเปลี่ยนจาก go มาเป็น lapse พร้อมหรือยังเริ่มเฉลย she will lapse into a deep coma โอเค she will lapse into a deep coma ได้ไปกี่คะแนนครับยังไม่จบนะครับมาด่านที่4ต่อนะครับอันนี้จะมาฝึกพูดกันเยอะๆเลยนะฝึกสร้างโครงสร้างแกรมมาต่างๆนะเพื่อเราฝึกคล่องกับการพูดบอกเล่าคำถามก็ได้นะครับด่านที่4เป็นประโยคคำถามบ้างนะครับพร้อมก็คือ she for coma deep present simple แล้วก็เป็น question นะหรือเรียกว่า interrogative นะครับเริ่มเลยลองคิดถึงบอกเล่าก่อนกันนะครับบอกเล่าคือ she falls into a deep coma นั้นเป็นคำถามก็คือเฉลยนะครับ does she fall into a deep coma does she fall into a deep coma ข้อ2เป็น present perfect แล้วก็เป็นคำถามเหมือนเดิมนะครับเฉลย has she fallen into a deep coma has she fallen into a deep coma โอเคมาข้อที่3เป็น past simple เวลาพูดถึง past simple เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเราใช้กริยาช่วยตัวไหนเอ่ยคำตอบก็คือ did she fall into a deep coma นะครับ did she fall into a deep coma โอเคข้อ4เป็น past perfect past perfect เหมือน present perfect เลยเปลี่ยนแค่ has หรือ have ให้กลายมาเป็นอะไรครับเฉลยนะครับ had she fallen into a deep coma had she fallen into a deep coma และข้อสุดท้ายข้อ5เปลี่ยนเป็น future simple คำตอบก็คือ will she fall into a deep coma will she fall into a deep coma โอเคด่านที่5เปลี่ยนกริยาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเหนื่อยหรือยังฝึกให้ใช้เป็นเลยไงครับ Wordquest ก็คือเหมือนเราต้องจริงๆต้องหาคำศัพท์เองนะครับแต่ว่าครูหามาให้นะครับหน้าที่ของเราคือเอาคำเนี่ยมาสร้างประโยคเลยนะครับ
ให้เป็นด่านๆนะครับดูว่าเราจะพิชิตมันได้กี่ข้อทั้งหมดนี้นะซึ่งทั้งหมดนี้มีอยู่6ด่านด้วยกันนะเมื่อกี้ลืมพูดก่อนนี่ด่านที่5แล้วนะสู้ๆอีกนิดเดียวนะครับฝึกเพื่อให้เราพูดแม่นๆนะคิดเร็วๆพูดได้ทันทีเกิดความคล่องและมั่นใจนะครับด่านที่5เปลี่ยนกริยานะครับจาก fall เมื่อกี้มาเป็น come out ถ้า fall into a coma ก็คือเป็นอาการนั้นนะครับอยู่ในอาการนั้นแต่ถ้าเราออกมาจากอาการโคม่าเนี่ยเราใช้คำว่า come out โอเค come out of โอเคไหมพร้อมนะครับพร้อมที่1 she come out coma deep present simple แล้วก็ question เหมือนเดิมด้วยจริงๆก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าแค่เปลี่ยนจาก for มาเป็นเฉลยนะครับ Does she come out of a deep coma? Does she come out of a deep coma? โอเคอย่าลืมคำว่า of ด้วยนะครับ come out of ข้อ2 she come out coma deep present perfect แล้วก็ questionเฉลยนะครับ Has she come out of a deep coma? Has she come out of a deep coma? โอเคข้อ3เป็น past simple ที่เหลือทุกอย่างเหมือนเดิมเฉลยคือ Did she come out of a deep coma? Did she come out of a deep coma? Did she come out of a deep coma? โอเคข้อ4เปลี่ยนจาก past simple มาเป็น past perfect เฉลยนะครับ Had she come out of a deep coma? Has she come out of a deep coma? Has she come out of a deep coma? ข้อสุดท้ายเปลี่ยนเป็น future simple เฉลย Will she come out of a deep coma? Will she come out of a deep coma? โอเคอื่นๆก็สามารถฝึกตามเรื่องของการพูดการขึ้นลงของเสียงแบบครูก็ได้นะครับพยายามฟังหลายรอบแล้วพูดให้มันเกิดความคล่องและชัดเจนกด pause แล้วย้อนกลับไปฟังใหม่แล้วพูดใหม่นะครับ Will she come out of a deep coma? Will she come out of a deep coma? นะครับฝึกบ่อยๆจะได้สำเนียงด้วยนะครับด่านสุดท้ายด่านที่6เมื่อมีประโยคบอกเล่าประโยคคำถามแล้วก็ต้องมีประโยคปฏิเสธกันบ้างนะครับโอเคพร้อมแล้วดูพร้อมแรกกันเลยนะครับข้อ1 she come out coma deep present simple negative ถ้าเป็นปฏิเสธก็ต้องมีคำว่า not ถูกไหมก็คือเฉลยนะ she doesn't come out of a deep coma she doesn't come out of a deep coma ข้อ2เปลี่ยนจาก present simple มาเป็น present perfect she hasn't come out of a deep coma she hasn't come out of a deep comaคำตัวนี้มันเป็นกริยาช่อง3นะครับก็คือเขาเรียก past participle นะ come came come คำตัวที่3เนี่ยนะโอเคข้อ3เหมือนกันแค่เปลี่ยนจาก tense เป็น past simple ปฏิเสธของ did ก็คือโอเคเฉลยคือ she didn't come out of a deep coma she didn't come out of a deep coma ถ้าไม่สามารถออกมาจากอาการโคม่าได้ก็แปลว่าตุยนั่นเองนะครับโอเคข้อ4 she come out coma deep past perfect แล้วก็ negative เฉลยก็คือ she hadn't come out of a deep coma she hadn't come out of a deep coma โอเคและข้อสุดท้ายข้อ5นะครับเป็น future simple เฉลยก็คือ she won't
ที่มาจากคำว่า will not นะครับ she will not หรือ she won't come out of a deep coma she won't come out of a deep coma โอเคเต็ม30เป็นยังไงกันบ้างครับแต่ละด่านได้ไปกี่คะแนนบวกกันแล้วคอมเมนต์มาให้ครูด้วยนะครับคะแนนเต็ม30ได้เท่าไหร่สุดท้ายแล้วนะครับมาฟังสถานการณ์จริงกันเลยดีกว่านะครับว่าคำว่าโคม่าที่ฝรั่งเขาพูดกันในชีวิตจริงเป็นยังไงนะครับเพื่อทบทวนและฝึกทักษะการฟังและพูดต่อไปนะครับโอเคพร้อมแล้วไปฟังกันเลยFor weeks, it seemed like you might not make it at all. Now you're out of a coma and back home, but you still have multiple broken bones, serious bruises, and constant migraine. Again, the thought experiment for this might be, imagine you wake up from a coma, or you stumble out of a cryogenic pod, or you've fallen through a time warp. She collapsed, and she sank into a deep coma. She'd had a catastrophic brainstem stroke. And I fell into a deep alcoholic coma. Middle of the night, full bladder. Nail loss, diarrhea, and finally falling into madness. Mert suffered further seizures before falling into a coma and dying on the 8th of January 1913. Back then, when I came out of the coma, my legs were causing me the most terrible pain. Where they reconstructed my throat and put me in a coma. And while I was in the coma, I had many alternate realities that was like... He had collapsed and spent 3 days on the floor in a coma. The official diagnosis was viral encephalitis, and after being dosed with sarin, Kelly collapsed. He slipped into a coma and nearly died. Although he ultimately recovered... It was hard because her sugar levels kept dropping. They were worried she would go into a sugar coma. Her heart rate was extremely low. But Marcy had been killed instantly in the crash. And during my time in coma, she had been laid to rest in her hometown of Phoenix. Unless you were in the vegetative state or in coma or some other severely abnormal state of consciousness. นั่นก็เป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า coma นะครับโอเคจบภารกิจ Wordquest ของวันนี้กันแล้วนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณชอบการฝึกพูดหรือการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านวิธีแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์เมนต์และติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด Quest กับคำศัพท์คำอื่นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ